สวัสดีครับที่เห็นตัวนี้จะเป็นซาวด์การ์ด USB นะครับผมสั่งมาใช้งาน 2 ยี่ห้อจะมียี่ห้อ Orico นะครับแล้วก็ยี่ห้อ Kiwi Basike นะครับผมก็มีไมโครโฟน Kiwi อยู่ด้วยนะก็เลยถือโอกาสเอามาแนะนำเลยนะครับท่านใดที่กำลังมองหาซาวด์การ์ด USB นะครับพอเสียบตัวนี้เข้าไปเขาก็จะเจอเป็นซาวด์การ์ดยี่ห้อใหม่โผล่ขึ้นมาในคอมพิวเตอร์นะครับคุณสามารถเลือกใช้เสียงไมค์จากซาวด์การ์ดตัวนี้ได้นะครับแต่ละตัวที่คุณเสียบเข้าไปก็สามารถเชื่อมอินเทอร์เฟซได้2 อย่างนะครับตัวหนึ่งจะเป็น Input ก็คือรับเสียงไมค์เข้าฝั่งนี้คุณก็เอาไมค์ที่เป็นแจ็ค 3.5 มิลมาเสียบเข้าไปได้เลยไมค์ตั้งโต๊ะหรือจะเป็นไมค์คอนเดนเซอร์ก็แล้วแต่นะครับเอามาเสียบตรงนี้นะแล้วก็สลับลำโพง AUX หรือว่าเอาไปออกหูฟังก็จะเสียบฝั่งขวานะครับตัวนี้เป็นซาวด์การ์ดแบบ USB ท่านใดที่ใช้งาน PCหรือโน้ตบุ๊กก็เอาตัวนี้ไปเสียบเพิ่มได้ก็จะเป็นซาวด์การ์ดอีกช่องทางหนึ่งให้เสียบใช้งานนะครับจริงๆแล้วโน้ตบุ๊กก็มีซาวด์การ์ดอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันจะเป็นหูฟังที่มีไมโครโฟนในตัวพอเราเอาแจ็คที่เป็นไมโครโฟนแจ็ค 3.5 แบบนี้ไปเสียบมันจะไม่ดีเทคนะครับหรือว่าใช้งานไม่ได้นั่นเองเหมือนไม่เจอนะครับก็จำเป็นจะต้องใช้ซาวด์การ์ดแยกแบบนี้เพื่อแยกช่องทางเสียงกับไมโครโฟนออกจากกันนะครับผมก็ลองใช้งานทั้งคู่ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Kiwi Basike จะเป็นชุดเดียวกันกับไมค์ที่ผมมีนะครับตัวนี้ก็ใช้งานได้ดีราคาไม่ถึง100นะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะเสียบไมโครโฟนฝั่งนี้แล้วก็แยกหูฟังหรือลำโพงออกฝั่งนี้นะครับก็ถือว่าโอเคเลยกับการใช้งานเป็นซาวด์การ์ด USB ที่สามารถเสียบเพิ่มเติมได้คุณสามารถเลือกสั่งเสียงออกซาวด์การ์ดตัวใหม่นี้ได้ง่ายๆนะครับหรือจะรับไมโครโฟนผ่านตัวใหม่นี้ก็ได้แต่ว่าไม่สามารถเสียบพร้อมกันได้2ตัวนะจะต้องใช้ตัวใดตัวหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าคุณเสียบพร้อมกัน2ตัวสุดท้ายคุณก็ต้องไปเลือกจากแอปหรือว่าเลือกให้ OS ส่งเสียงออกทางใดทางหนึ่งอยู่ดีหรือรับไมค์จากใดทางหนึ่งอยู่ดีนะครับไม่สามารถใช้พร้อมกันได้นะก็ลองเลือกดูนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่เอามาเสริมเอามาเพิ่มเติมกรณีที่คุณจำเป็นต้องใช้ไมค์ภายนอกนะครับจริงๆแล้วมีหลายยี่ห้อนะสามารถเลือกซื้อใช้งานได้เลยแต่ก็2รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ราคาถูกมากนะครับตัวนี้ไม่ถึง100ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ100นิดๆนะครับก็สามารถที่จะใช้งานได้ดีทั้งคู่นะครับวิธีใช้งานก็เสียบแบบนี้เลยนะครับเอาแจ็ค 3.5 มาเสียบกับช่องไมโครโฟนนะครับช่องที่เป็นหูฟังไม่ต้องเสียบนะเราก็สามารถอัดเสียงได้แล้วนะครับเอา USB มาเสียบกับคอมพิวเตอร์นะครับพอมาดูในคอมพิวเตอร์นะครับคุณก็จะเจอ USB PNP Sound Device เป็นซาวด์การ์ดตัวใหม่ที่โผล่ขึ้นมาในคอมพิวเตอร์นะครับในโปรแกรมที่คุณต้องการอัดเสียงก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับให้คุณเลือกไมโครโฟน USB PNP Sound Card ตัวนี้นะครับก็จะขึ้นมาเสียงดังๆตอนนี้ผมยกมาจ่อที่ใกล้ๆปากนะครับเสียงก็จะดังมาก